สวัสดีเหรอฮัลโหลฮัลโหลเล่นนานไม่ได้เล่นนานไม่ได้ที่จอดรถปิดแล้ววันหลังมาเจอกันนะอุ้ยอย่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย